ไม่แน่นะครับว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินในอนาคตอันใกล้อาจจะขยับเข้าสู่ยุคที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดได้มากขึ้นเมื่อบริษัทผู้พัฒนาอากาศยานสัญชาติสวีเดนอย่าง Heart Aerospace เดินหน้าพัฒนาเครื่องบินโดยสารพลังไฮบริดที่เคลมว่าให้ระยะการบินได้ไกลถึง 200 กิโลเมตรครับแลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมากโดยปัจจุบันนี้บริษัทกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาเครื่องบินต้นแบบรุ่น ES-30 ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารระยะสั้นที่มีขนาดปีกกว้าง 32 เมตร และภายในสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 30 คน ส่วนจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดหรือว่าการติดตั้งระบบที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่และพลังงานจากเครื่องยนต์สันดาปโดยตัวเครื่องจะใช้ระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพื่อการบินในระยะทางใกล้ๆและจะใช้ระบบขับเคลื่อนพลังงานไฮบริดที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงน้ำมันและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าร่วมด้วยเพื่อเพิ่มระยะทางการบินให้ไกลขึ้นครับและด้วยระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดนี้ทางบริษัทเคลมว่าเครื่องบินจะให้พิสัยการบินด้วยพลังงานไฟฟ้าไกลถึง 200 กิโลเมตรต่อการชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้า 30 นาทีหรือบินแบบระบบไฮบริดได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรสำหรับข้อดีที่น่าสนใจของการใช้เครื่องบินโดยสารรุ่นนี้คล้ายกันกับการใช้เครื่องบินโดยสารแบบไฟฟ้าทั่วไปรุ่นอื่นๆนะครับก็คือเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้อยกว่าเครื่องบินแบบที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมๆและยังช่วยลดต้นทุนในการดำเนินงานรวมถึงต้นทุนในการบำรุงรักษาอีกด้วยครับนอกจากนี้บริษัทยังระบุอีกนะครับว่าตัวเครื่องบินยังใช้พื้นที่รันเวย์น้อยโดยสามารถใช้รันเวย์ระยะสั้น 1,100 เมตรซึ่งด้วยคุณสมบัตินี้ก็จะทำให้เครื่องบินสามารถใช้รันเวย์ของสนามบินในเขตท้องถิ่นได้มากขึ้นโดยปัจจุบันบริษัท Heart Aerospace ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาเครื่องบินและได้มีการระดมทุนเพื่อการพัฒนาจำนวนกว่า$145 ล้านหรือราว 5,200 ล้านบาทโดยมีคำสั่งซื้อเครื่องบินแล้วกว่า250 ลำซึ่งคาดว่าจะสามารถขอรับรองการบินได้ภายในปี 2028 นี้ครับขอบคุณที่รับชม TNN Tech Report นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ